นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง My Golden Blood นะครับผมEP ที่4แล้วมันแบบเขินทุก EP นี้เขาเข้าไปในมหาลัยไม่ได้เป็นอาจารย์นะครับไปเป็นเพื่อนนักเรียนดูซิว่าพอเป็นเพื่อนนักเรียนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมนักศึกษาแวมไพร์ที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันทำงานกลุ่มด้วยกันเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนนะทาง GMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่4ครับผม My Golden Blood ครับไปเลยใจเราใช่ไหมว่าจะมาอยู่ที่นี่กับผมจะอยู่กับคุณจนกว่าจะอายุ21เฮ้ยทำไรคุณก็วัดไซส์ไงไงอะครูเรื่องแวมไพร์นี่ครูก็รู้มาตลอดเลยใช่ปะมึงก็ไม่ต้องแก้รักกูแล้วก็ได้นะเว้ยมึงใครบ้านไล่รักเคี้ยนี่ด้วยอะผมไม่อยากรับรู้อะไรผมจะให้คุณกลับไปใช้ชีวิตตามปกติคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมคุณจะปล่อยให้ผมไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้แบ่งกลุ่มทำรายงานนะกลุ่มละ3 คนเริ่มจากกลุ่มได้เลยอยู่กลุ่มเดียวผมไหมจากกลุ่มได้เลยอยู่กลุ่มเดียวผมไหมมาร์คว่าไงคุณจะอยู่กลุ่มเดียวผมไหมเดี๋ยวคุณมาในห้องเรียนผมได้ไงโอ้ยจิบแล้วไหนบอกคุณจะเลิกตามผมแล้วไงมาทำอะไรที่นี่ผมบอกคุณว่าจะปล่อยคุณออกจากห้องให้คุณกลับไปใช้ชีวิตตามปกตินี่ก็ไม่ได้ผิดคำพูดนี่ แล้วจู่ๆคุณจะมาเรียนเลยได้ไงมหาลัยมันสำหรับเด็กนักศึกษาแวมไพร์เข้าไม่ได้มีเงินมันก็ทำอะไรได้หมดแหละถูกต้องให้ทำไงได้ผมต้องมาดูแลคุณนี่แค่บริจาคมหาลัยสัก10 ล้านหยุดคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณแต่อย่าเข้าใกล้เกิน1 ชั่วแขน
ฮ้ย ไม่ต้องสนใจผมหรอกคุณห่วงตัวเองดีกว่าไหม มาเรียนช้ากว่าคนอื่นเขาเป็นเดือนน่ะจะหาเพื่อนได้หรือเปล่า คอยดูผมจะหาเพื่อนให้คุณดู แล้วผมจะคอยดู เราชื่อตองนะ อยู่กลุ่มเดียวกับเราปะคือกลุ่มเราเต็มแล้ว ลองถามกลุ่มอื่นดูนะนายมีกลุ่มหรือยังอะอยู่กับเราปะ ได้ดิ แต่ว่าเรารับจ้างมารายกันละ2,000ในมีตังค์ปะ ไม่มี คนอื่นเขามีเพื่อนกันหมดแล้ว เอาไว้ถ้านายมีเงินเมื่อไหร่อ่ะคิดถึงเขานะ มีเพื่อนรับจ้างด้วยวะ ไม่อยู่กลุ่มผมนี่หว่านะเงินไม่ต้องใช้แค่ใจก็พอ เชี่ยตองทำไมไม่บอกกูวะแต่นี่จานสักคิดยัง ไม่มี แต่มีงานกลุ่ม3 คนน่ะ ก็ดีดิ พอดีเลย แล้วเรามีกลุ่มยัง มีแล้ว กลุ่มเรามีนาย แล้วก็เรา3 คนนะ ที่ก็มีตั้งเยอะแยะ มานั่งตรงนี้ทำไมอะคุณ ผมไม่อยากนั่งที่อื่น ผมอยากนั่งกับคุณ แต่คนอื่นเขามองมาแบบเนี้ย ผมทำตัวไม่ถูกกับคุณ ดูดิ มองคุณทั้งนั้นเลย คนอื่นเขาก็เฟรนลี่กับผมหมดอะมีแค่คุณนี่แหละที่ใจร้ายกับผมนั่งนี่ก็ได้ แต่คุณช่วยอย่าทำตัวเด็ดจนคนอื่นเขามองแบบนี้ได้ไหม มันเด่นอยู่แล้ ผ ว มไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่ก็นั่งอยู่เฉยๆ คุณจะบอกว่า คุณนั่งเฉยๆก็หรออย่างนี้เหรอแล้วคุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า คิดตั้งแต่นาทีแรกที่เจอจ้ะ พายนี่ก็หลงตัวเองเหมือนกัน คุณยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะ ก็ไม่เป็นไร เก็บคำตอบไว้ก็พอ นี่คุณ นี่มันห้องผมนะ จะไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวกันเลยหรือไง คนจะอาบน้ำจะแต่งตัวมันลำบากใจนะคุณ ช่วยไปเฝ้าผมไกลๆแบบเดิมไม่ได้เหรอ แน่ใจเหรอว่าไม่กลัวอันตราย นี่มันห้องผมนะคุณ ยังไงผมก็ปลอดภัย เพราะผมมีต้นกล้าอยู่ตลอดเวลา ตลอดแล้วไหนอะต้นกล้า ไปทำงานแล้วจ้ะ ที่มหาลัยผมก็มีเพื่อน แต่เท่าที่เห็นไม่ใช่อย่างนั้นนี่ผมเพิ่งมาเรียนเองคุณ เดี๋ยวก็หาเพื่อนได้เองเลยถ้าอย่างนั้นนอกจากต้นกล้าแล้ว คุณหาเพื่อนในสักคนเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยมาไล่ผมงั้นถ้าผมหาเพื่อนได้เมื่อไหร่ คุณจะไปดูผมไกลๆแบบเดิมใช่ไหมเดี๋ยวคิดดูอีกที เป็นหลับประหลาด เฮ้ย มึงขยันจังวะกว่าจะส่งอีกตั้งนาน ไม่ขยันเพื่ออ่านแล้วก็สรุปไปเรื่อย ไหนมาดูดิวรรณกรรมเล่มนี้ได้กล่าวถึงเพื่อนแท้ซึ่งพอสรุปได้3ข้อใหญ่ๆ คือ 1. มีน้ำใจแบ่งปัน 2. ช่วยเหลือโดยที่เพื่อนไม่ต้องร้องขอ 3. เชื่อใจไม่ทรยศกัน อะไรของมึงเนี่ย ๆก็เช็คลิสต์หาเพื่อนไงมึง โอ้โห ไอ้ตอง
นี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย นี่เอาขึ้นไป ตอนอยู่บ้านแรกรักนะ กูไม่เคยคิดเลยอะว่าปัญหาใหญ่ของชีวิตมหาลัยจะเป็นการไม่มีเพื่อน มึงอย่าดราม่าเลย อยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็มี นอกจากมึงอะกูไม่มีใครแล้วอะวันๆก็อยู่แต่กับมึง มึงลืมนับให้คุณมาร์กปะเนี่ย อันนั้นไม่ได้เพื่อน ไอ้ตอง เหมือนคนเช่าใหม่อ่ะ ที่จะมาอยู่ตรงห้องตรงข้ามเราอ่ะ จะเข้ามาแล้ววะ อย่าบอกนะเป็นมาร์ค เจ้าของหอบอกกูอยู่ตอนเย็นอ่ะ รู้แน่เลย สง ไอ้ตองทำอะไรของมึงเนี่ยทำอะไร ทดสอบเช็คลิสต์เพื่อนแท้งไงมึง อ๋อไปสร้างความสัมพันธ์อันดี เริ่มที่ห้องตรงข้ามก่อนเลย เจอกันพอดีเลย อุ๊ย เฮ้ย คุณมาดักรอผมแต่เช้าเลยเหรอเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่า คุณมาเช่าห้องนี้อ่ะ ก็บอกแล้วไงว่าผมมีหน้าที่ดูแลคุณ เผื่อว่าคุณขาดเหลืออะไร ผมจะได้ช่วยเหลือได้ทันทีไง เอาคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย คุณก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เหมือนกับพวกผมเหรอ ถ้าไม่ติดว่าเจ้าของไม่อยากขายตึกนะผมคงซื้อไปทั้งตึกแล้วแซนด์วิชนี่ของผมใช่ไหมไม่ขอนะ เฮ้ย ไม่ต้องเลยคุณ อันนี้ผมจะให้เพื่อนใหม่ผมที่มหาลัย ต้นกล้าเห็นเคมีไหมต้นกล้ามองเห็นเคมีไหมลูก เอาล่ะนักศึกษา อาจารย์ขอตัวแทนคณะหน่อย ไปทำกิจกรรมแยกหนังสือส่งต่อให้น้อง อาจารย์มีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะ นี่ต้องเรียนธรรมศาสตร์แน่เลยอะ ใส่เสื้ออะไรก็ได้ พวกนายลงชื่อกับเราปะมีคะแนนพิเศษด้วยนะ เฮ้ย เอาดิ จริงเหรอ เออ งั้นลงชื่อกันหมดเลยปะแน่ใจเหรอพอไว้ใจคนพวกนั้นได้ ได้สิ ให้มาสักคนฉันว่า ฮัลโหล พวกนายอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ เราอยู่ห้องสมุดแล้วนะ เฮ้ย แต่ถ้าเราทำคนเดียวอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ พวกนายจะมากี่โมงอ่ะ เราจะได้รอ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เฮ้ยโอ้ ผมเตือนคุณแล้วนะ แค่ไม่มีเพื่อนไม่เห็นต้องเสียใจขนาดนี้เลย ถ้าคุณอยากได้เพื่อนนะผมจ้างคุณมาเป็นเพื่อนคุณก็ได้ นี่เราก็ไปใช้ ไม่เห็นต้องพยายาม เราก็ไปใช้เงินแก้ปัญหาอีกเนี่ยไม่เข้าใจเขารู้เลย เรามันอยู่คนเดียวมา ผม 200 ปี ไม่ได้อยากได้เพื่อนปลอมๆแบบนั้น ผมอยากได้เพื่อนที่จริงใจนี่ มิตรภาพของมนุษย์มันไร้สาระที่สุด คนเราดีต่อกันก็เพื่อผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
คุณไม่อยากเสียใจ คุณก็ไม่ควรไว้ใจคนอื่น แต่ผมเองอ่ะก็ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายแบบคุณนี่ในวรรณกรรมก็มีทั้งคนดี คนไม่ดี คุณเองอ่ะอาจจะเจอแต่คนไม่ดีก็ได้ คุณยังไว้ใจทาร่าเลย ไว้ใจได้เปล่าก็ไม่รู้ เช็คลิสต์3 ข้อของคุณ มันไม่ได้การันตีอะไรเลยนะ ใจคนเหมือนเข็มนาฬิกา มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าคุณจะหาเรื่องให้ตัวเองเสียใจทำไม แต่อย่างน้อยนะ เพื่อนอะก็ทำให้เราไม่เหงา และอีกอย่างก็ทำให้เราไม่ต้องสู้กับอะไรคนเดียว ผมเองก็ไม่ได้หวังไปไกลขนาดนั้นหรอก ข้อความใครนะเดี๋ยวจะตีเลย กูซ้อมบาสอยู่นะหิวซื้อของกินมาให้หน่อย ต้นกล้าบอก คุณจะไปไหน ไปทำหน้าที่เพื่อนไงแวมไพร์อย่างคุณน่ะไม่เข้าใจหรอก แล้วงานพิเศษไม่ทำแล้วหรอคะแนนพิเศษเนี่ยที่มึงคุยแบบเนี้ยกูควรลาออกดีกว่า อยากออกก็ออกไปเลย ไอ้พวกขี้แพ้มึงอย่าลืมซักกางเกงมาคืนกูด้วยแล้วกัน แล้วงี้จะเอาใครลงแข่งวะ ซีซั่นหน้ามันต้องส่งชื่อแล้วอะ ไม่ได้เหรอ เราเอง เราอยากลง หยุดเลยตอง เฮ้ย นี่ใครอะเพื่อนเหมยต้นกล้า กูลืมแนะนำอะอันนี้ตองเพื่อนกูไอ้เพื่อนที่คณะอักษรแล้วก็เพื่อนกูเนี่ยเด็ก กูอยากลงแข่งด้วยอ่ะ พี่ที่ไอ้ตองเอาจริงเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่าคิดดีๆก่อน คือตอนเนี้ยทีมเราอ่ะมีคนไม่พอว่ะ ที่จะส่งชื่อแข่งได้อ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้4 คนนะมึงไอ้ตอง มึงพอแบบว่า มีเพื่อนไหมอ่ะ ข้าง ชื่อ ๆ ว่า เล ช ย มแข่งเลยดิ อีกคนหนึ่งสูงด้วย เล่นบาสได้ มีแต่ต้นกล้า ที่คณะก็มี เป็นจะต้องแบบ อะไร คนนั้นไง คนนั้น เฮ้ย มึง สนใจมาจอยทีมบาสกูปะ ไม่อะไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ต้องไปโชว์ให้เสียเวลาหรอกมึง ผมไม่เล่นหรอก โชว์คนอื่นดีกว่า ผมจอยด้วยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย แต่ขอดูก่อน ว่าทีมเนี้ยมันเก่งพอให้จอยหรือเปล่า มาแข่ง1 ต่อ 1กัน คนใดคนหนึ่งในทีมสกอร์ได้ ก็ถือว่าชนะ เราต้องหลบตากล้ามเขาทุกครั้งเลยนะ ฉันเห็นนะ ถ้ากลัวแข่งแล้วจะแพ้ บอกผมตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ ที่บอกว่าแวมไพร์หลงตัวเอง ไม่ได้พูดเล่นนะ แน่จริง เข้ามาดิ เขาวาร์ปทีเดียวก็ถึงแป้นแล้วลูก เฮ้ยเวงเฮ้ยต้นกล้าเอาหน่อยเว้ยกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ย เอาเลย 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 เอาเลยเชียร์บุ้ยต้นกล้าพลาดแล้ว
จริงๆนะ ถ้าคุณขอผมตอนเนี้ย ผมยอมแพ้เลยก็ได้ ไม่ ผมต้องชนะแบบมีศักดิ์ศรีถ้าผมชูดลงได้ลูกหนึ่งแต่แต้มมันก็ไหลเองแหละ งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าคุณชูดได้ลงลูกหนึ่ง เกมเนี้ยพวกคุณชนะไปเลย แต่ถ้าผมชูดได้อีกลูก คุณต้องเอาแซนด์วิชมาให้ผมทุกเช้า โอเคไหมตอนนี้ ไปไหนอะคุณ เราขอยืมหน่อยนะ ทำอะไรอะ พันตาเหรอ เวอร์มาก แบบนี้คุณน่าจะโอเคนะ ลูกเดียวมาตัดสินชะตากันเลย อ่ะนะถือว่าอ่อนให้ในะหนูไม่เคยเล่นเลยนะ ดิว ที่ผ่านมานะไม่วิ่งอ้อมเหรอลูก วิ่งอ้อมสิลูกรูปบันดันเขาทำไมล่ะเขาก็รู้ตัวสิลูก โอ้ได้กลิ่นได้กลิ่นหอมจังเลยกลิ่นเหงื่อของเขาก็เหมือนโกลเด้นบลัดจังหวะนี้แหละ เราต้องชนะแล้วลูก เฮ้ย อยู่ทีมเดียวกันไม่ได้ละตอนแข่งจริงได้กลิ่นนี่คือชะงักเลย ไม่เก่งจริงเลยว่ะสุดยอดสุดยอดจริงว่ะ นายชิมแล้วเว้ย เฮ้ย ทีมผมเจ๋งพอจะเข้าร่วมหรือยัง คำไหนคำนั้น นี่ในที่สุดเราก็มีทีมได้ลงแข่งแล้วเว้ย ไม่ยอมปล่อยมือ มาถ่ายรูปรวมทีม เฮ้ยถ่ายรูป เร็วเร็ว มา ไปยัง คุณถ่ายดิ เร็ว ก็อดกินแซนด์วิชอะสิ มา ผมช่วย คุณตกใจหมด ทีหลังนะ ถ้าจะโผล่มาแบบเนี้ยช่วยส่งเสียงหรือว่าช่วยทำให้ผมเห็นก่อนได้ปะ ได้ งั้นครั้งหน้าเดี๋ยวผมส่งเสียงให้แล้วกัน ผมถามจริงนะแวมไพร์ตัวอื่นเขาชอบอยู่ใกล้คนแบบนี้ปะเนี่ยหรือเป็นเฉพาะคุณคนเดียว เฉพาะคุณ The Pilot คุณชอบเหรอ คุณก็รู้จักเหรอ ก็รู้สิคุณ ลืมไปแล้วไงว่าผมอยู่มานานมากแล้วนะ รู้ว่าคุณเสื้อตัวโปรดผมเลยนะ ตอนนี้คนมันบริจาคที่บ้านแรกรักอะผมจำได้เลย ผมแย่งกับไอ้ต้นกล้าแทบตาย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยคุณ เร็วมาก เฮ้ย แล้วเวอร์มากว่าลมมันพัดเสื้อยืดปิวได้ไงก่อน หอมกลิ่นตัวคุณผมชอบมากเลยอะมันหอมอย่างนี้วะ ผมว่า
ไม่ใช่กลิ่นตัวผมหรอกคุณ น่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม คุณปล่อยมือผมได้แล้ว ดูอีโรติกมากกันไอ้ได้กลิ่น คุณบอก เนี่ย ว่าแวมไพร์เขาไม่ได้รับรู้อะไรแบบนี้คุณ ก็นั่นน่ะสิ ผมเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันนะมันคงมีอะไรพิเศษบางอย่างรู้แต่ว่าชอบ ได้กินแซนด์วิชแล้วเว้ย ว่าไงคุณ คุณรู้ได้ไงว่าผมมา คุณอ่านใจผมออกด้วยเหรอ โทษ ตอบแทนที่คุณเลี้ยงข้าวผมไม่ เรี เย็ ย น กว่าแซนด์วิช แล้วก็ที่ช่วยผมเก็บเสื้อ คุณไม่ต้องเลี้ยงคืนผมหรอกผมเต็มใจ เพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่เป็นเพื่อนกันอ่ะ มันก็ต้องแบ่งปันกันสิคุณ คุณพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วดิ ผมขอลองไปคิดดูก่อนแล้วกันนะ ที่ต้องคิดเพราะว่าไม่ใช่ แล้ววันนี้นึกยังไงถึงออกมา ชุดน่ารัก ต้ มา อก ง เล มี ย อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณช่วย อะไรอ่ะ นี่ไง น้ำยาปรับผ้านุ่มที่คุณใช้อะ คุณจะมาซื้อกลิ่นเดียวกับผมทำไมเนี่ย ก็ตัวคุณหอมอ่ะ ผมชอบ เนอะ แล้วทำไมต้องมาซื้อซูเปอร์นี่ด้วย จริงๆซูเปอร์ที่ใกล้หอเราก็มีนะ ก็ต้นกล้ามันทำงานพิเศษ แต่มันดันลืมเอาเอกสารมา ผมเลยต้องเอาไม่ให้มันเซ็นเนี่ย อันเนี้ยคุณ รออะไรอ่ะ เอาเอกสารให้เขาเซ็นสิคุณสำคัญไม่ใช่เหรอ ผมว่าเดี๋ยวรอมันพักรอบนี้ก่อนก็ได้ผมกลัวมันจะโดนบทว่าแอบอู้อ่ะงั้นผมไปซื้อน้ำก่อนนะ คุณพี่สุดหล่อครับ อุ๊ย ไส้กรอกไหมครับไส้กรอก อุ๊ย นี่เลยครับ เติมซอสไหมครับ เหมาะกับคุณผู้ชายเลยครับ ไส้กรอกนี่โปรตีนสูง กล้ามใหญ่อย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับ มาทำอะไรที่นี่ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ฉันวางโปรดักต์ไว้ที่นี่ ก็เลยตามมาเช็คเพอร์ฟอร์แมนซ์สักหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมต้องไปซุ้มไส้กรอก ก็แล้วทำไมจะไปไม่ได้ คนอย่างนาย ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นนอกจากเลือด ฉันมาซื้อของกับเช็คธุรกิจตัวเอง ที่ฉันทำทีสนใจสินค้าของมนุษย์ จะได้แฝงตัวได้แบบแนบเนียน ไม่ดีหรือไง ฉันต้องถามนายมากกว่า ว่ามาที่นี่ทำไม ผมก็แค่เอาเอกสารมาให้นักศึกษาคนหนึ่งเซ็น ทางทารากรุ๊ปได้ซื้อมหาลัยไว้
ผมก็แค่มาช่วยดูแล อ๋อ แล้วมีเรื่องอะไรที่ฉันควรรู้ไหม คุณทาระไม่เห็นเล่าอะไรให้ฉันฟังเลย ไม่มีอะไรที่นายต้องรู้หรอก แอร์มันเสียอะไรวันนี้วะเนี่ย ต้องให้ผมดูอีกกี่รอบ เข้าเอว ว่าอย่า เป๊ะ ทำอะไรให้มันเกินตัว บาดเจ็บขึ้นมาจะทำไง นิดหน่อยเองคุณ แค่นี้จะเป็นไรหรอก เป็นสิ คุณลืมแล้วว่าเรื่องของคุณน่ะเป็น โกลเด้นบลัด คุณลืมไหมคุณลืมรู้แล้วนะต้องพูดกี่รอบเนี่ยฮะแล้วอยากให้เร็วๆก็ช่วยเก็บหน่อยสิคุณเล่มนี้ด้วยพวกนี้เขียนให้หมดเลย คุณหนังสือเล่มนั้นอะ We're all fools in love ชอบอะไรคลาสสิกเหมือนกันนี่ อยู่มาตั้ง100 ปีโดนหลอกแล้วนะคุณ ประโยคนั้นอะมันมีแต่ในหนัง ในหนังสือไม่มีหรอก ผมอ่านเล่มเนี้ยไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่เสียดายอะไม่รู้หายไปไหน เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวให้เขาหยิบให้ ช่วยมาโอบเอวด้วย มันต้องท่านั้นแหละ ใช่เลย ใช่เลย ได้กลินเขาด้วย ได้กลิ่นเนาะแค่ได้กลิ่นเนาะ เดี๋ยวผมไปทำเรื่องยืมหนังสือเล่มนี้ก่อนนะ งั้นเดี๋ยว คุณเก็บของเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็วางไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปช่วยยก I could easily forgive his pride if he had not mortified mine. ฉันสามารถที่จะมองข้ามความหยิ่งพยองของเขาได้ หากเขาไม่ทำให้ฉันรู้สึกตกใจ I was in the middle before I knew that I had begun. กว่าที่ฉันจะรู้ตัวว่าตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก ความรักนั้นก็ได้บังเกิดเสียแล้ว เนี่ยเราอ่านนิยายรักบ่อยไว้อย่างเงี้ยแหละคิดว่าตัวเองตกหลุมรักก็เจ๋ง ผม เรื่องเมื่อวาน คุณพูดก่อนเลย คือเรื่องเมื่อวานอะเรื่องที่คุณบอกว่า ถ้าผมหาเพื่อนได้แล้วอะคุณจะเลิกยุ่งกับผม ตอนเนี้ยผมก็มีเพื่อนในทีมบาสแล้วนะคุณ เลิกยุ่งกับผมได้ยัง ยัง แล้วอีกอย่างผมก็อยู่ในทีมบาสด้วยนะคุณ แสดงว่าคุณคิดกับผมเป็นเพื่อนแล้วสิ แต่คุณยังไม่ผ่านเช็คลิสต์ความเป็นเพื่อนของผมซะหน่อย มันไม่ผ่านหรอก มันเป็นอื่น แต่ผมทำให้ก็ได้เช็คลิสต์3 ข้อเนี่ย คุณจะให้ผมทำยังไงอะบอกมาดิ ไม่รู้อะแต่คุณก็ต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นก่อนว่าคุณทำได้
ไปซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวกูยืดกัน อุ๊ยอะไรเนี่ย คนที่เดินมากับคุณเมื่อกี้เขาคุยเรื่องอะไรกับคุณ คือเขาชวนผมไปทำงานพิเศษอะเปิดตัวโปรดักต์ใหม่ เห็นเขาบอกว่าชอบผมที่ผมใส่ชุดไส้กรอกเต้นอะ แค่นั้นเหรอ ก็แค่นั้นดิ มันจะมีอะไรอีกอะผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ คุณมีอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าแปลกๆอ่ะ นักการเข้าหาต้นกล้า ทางที่ดี คุณก็ควรระวังต้นกล้าไว้ด้วยนะ ให้ผมระวังต้นกล้า นี่คุณจะบ้าเหรอ ต้นกล้าเป็นเพื่อนผมนะคุณ มันก็อันตรายอยู่ดี นักการสามารถสะกดจิตคนได้ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือใครก็ไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ผมไว้ใจต้นกล้า ผมรู้จักต้นกล้าดี มันไม่มีทางหักหลังผมแน่ แต่เขาโดนสะกดจิตได้ไงลูก ต้อง จะมีเลือดออกไหมรอบนี้วันนี้จะมีเลือดออกไหม ๆ นี่คุณทำอะไรอ่ะ ผมแค่จะเช็คอะไรนิดหน่อย แต่นั่นมันมือถือต้นกล้า ผมไม่ไว้ใจนักการ ยังไงก็ต้องป้องกันไว้ก่อน คุณจะไม่ไว้ใจนักกัน มันก็เรื่องของคุณ แต่ผมไว้ใจต้นกล้า ผมบอกคุณแล้วไงว่าต้นกล้าเป็นเพื่อนผม ตอนเนี้ยคุณไว้ใจผมคนเดียวก็พอแล้วต่อ เป็นเพื่อนกันนะคุณก็ต้องเชื่อใจกันสิคุณ อ๋อ เข้าใจ คุณ ได้ ยิ่งมาระแวงต้นกล้าแบบเนี้ย คุณรู้ปะมันยิ่งทำให้ผมไม่ไว้ใจคุณ แล้วคุณรู้ปะว่าความไม่ไว้ใจอ่ะ มันนำพาไปสู่อะไร ทรยศไง สักวันหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะทรยศผมก็ได้ คุณเคยบอกผมเองนี่ว่าอย่าไว้ใจใคร ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะทำแบบนี้ มึงเสร็จยังวะขอดูข้อแรกหน่อยดิ กูยังไม่ทำเลย กูรอล่อมึงอยู่เนี่ย ผมทำเสร็จแล้ว คุณจะเอาไปลอกก็ได้นะ คือถ้าคุณไม่อยากลอกอะผมทำเสร็จไว้อีกชุดหนึ่งแล้วเอาไปส่งอาจารย์เลยก็ได้ มึงว่าจะยกโค้ดคนดังๆมาตอบอะข้อเนี้ยมึงว่าไง มึงไม่เอาขอยมาร์กวะ ง่ายจะตาย ที่มันคุยเรื่องเฟรนด์ชิพมึงว่าคนอย่างมันจะเข้าใจจริงๆสู้เราหาคำตอบในเน็ตน่าจะถูกกว่า ถ้ามึงไม่เอาอะกูเอานะ เฮ้ย หยุดเลย ทำไม ปล่อย ฟอง เสร็จคาบบ่ายแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ ผมซื้อรองเท้าบ้านใหม่มาให้ ผมอยากให้คุณลองเผื่อมันจะไม่พอดี ผมบอกแล้วไง
ผมไม่เอา คุณจะเอาเงินมาฟาดหัวผมเพื่อให้ผมทำดีด้วยนะ คุณตีค่าความสัมพันธ์ของมนุษย์แค่นี้จริงๆดิ ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย คุณไม่ยอมพูดกับผม จะให้ผมทำยังไง คุณไม่ต้องทำอะไร หัดเป็นเพื่อนกับคนอื่นด้วยใจจริงบ้าง โดยที่ไม่ต้องทุ่มเงินฟาดหัวใส่กัน ทำได้ปะมิตรภาพอะ จะให้ผมพูดอีกกี่รอบ ว่าคุณยึดติดกับความคิดตื้นๆแบบนี้เกินไป งั้นคุณก็ไม่ต้องมาคุยกับผม ผมคงไม่เข้าใจหรอกผมโง่ เพราะผมเป็นมนุษย์ คุยต้องไอ้ต้อง อะไรวะเนี่ย เข้าใจทั้งหมด เข้าใจทุกฝ่าย ปวดหัว วันนี้เนี่ยจะเป็นรอบเก็บคะแนนแบ่งกลุ่มด้วย แต่เราก็ต้องเต็มที่ โอเคป่ะ ได้ เนี่ย โอเคป่ะ สู้ๆทุกคน โอเครวม ก็คือคนงอนๆกันนั่นแหละ เนี่ยเอาโอเค 1 2 3 เนี่ยเด็กหนอ มึงยังไม่เลิกโกรธมันอีกเหรอวะมาแข่งก่อน โอ้ยโดมสู้ จานให้แค่ฟาวได้ไงเนี่ย นี่เพื่อนผมโดนศอกแรงขนาดเนี้ยแล้วหน้าหล่อๆอย่างเงี้ย คิ้วแตกทำไงอะ นั่นน่ะสิอาจารย์แบบนี้มันเจตนาเล่นคนแล้วครับอาจารย์ต้องไล่ออกนะครับ ถ้าอาจารย์ไม่ไล่ออกเนี่ยพวกผมก็ขอถอนทีมครับ ทีมพวกผมไม่เล่นกับพวกสกปรกแบบนี้หรอกอาจารย์อะไร เฮ้ยต้องเล่นแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ เป็นเพื่อนกันแล้วสินะจากความเห็นใจ เช็คลิสต์3 ข้อของคุณมันไม่ได้การันตีอะไรเลยนะ ใจคนเหมือนเข็มนาฬิกา มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยนะ เพื่อนอะก็ทำให้เราไม่เหงา และอีกอย่างก็ทำให้เราไม่ต้องสู้กับอะไรคนเดียว ตายแล้ว อ๋อนึกว่าจะแบบ รู้ใช่ไหมว่าถ้าผมอยากใกล้คุณ อะไรก็ห้ามผมไม่ได้ แต่ผมจะไม่ทำเพราะผมอยากเป็นคนที่คุณไว้ใจได้ แค่เธอบอกว่าเธอไม่ไว้ใจเขาเสียสูตรเลยนะ ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าคนที่ผมควรระวังคือนักกัน ไม่ใช่ต้นกล้า ต้นกล้าคือเพื่อนคนเดียวของผม ผมเข้าใจแล้ว ผมควรจะไปเตือนต้นกล้ามากกว่าที่จะไประแวงเขา
ขอโทษนะ แล้ว นี่หายโกรธหรือยัง เกิดมาผมยังไม่เคยสูดกลิ่นความเป็นอิสระแบบนี้มาก่อนเลยคุณ อะไรมันจะขนาดนั้น ก็เมื่อก่อนนะผมกลัวไปหมดว่าจะใช้ชีวิตตามคนอื่นไม่ทัน คุณก็รู้นี่ว่าผมโตมายังไง แล้วตอนนี้ตามเขาทันหรือยัง อย่างน้อยผมก็เริ่มมีเพื่อนคนอื่นนอกจากต้นกล้าแล้วอะไอ้คุณ ผมถามจริงนะไอ้น้ำมะเขือเทศเนี่ย อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเอามาลองบ้างดิจำกฎของการเป็นเพื่อนไม่ได้เหรอคุณ ข้อแรก ก็ มีน้ำใจแบ่งปัน ก็รู้นี่เห็นก็อย่างงกรสชาติประสาทแบบเนี้ยมีแต่แวมไพร์อย่างคุณนี่นะกินอ่ะคืนไปเลย แบบนี้ก็แสดงว่า คุณนับผมเป็นเพื่อนได้แล้วสิ ขอคิดดูก่อนนะ กินปุ๊บนี่เขาเรียกว่าจุบทางอ้อม คุณ เป็นเพื่อนกันอ่ะรังเกียจกันขนาดนั้นเลยเหรอ กินเองก็ได้ เขาไม่รังเกียจหรือเปล่าเขาแค่ได้กิน ตัวของคุณอยู่ที่เอ้ยแวมไพร์หัวใจเต้นแรงจ้ะแวมไพร์งงไปหมดแล้วว่า สิ่งนี้เรียกว่าอะไร ชอบหรืออยากกินเลือด เลือด บ้านน่ะบ้านน่ะบ้านน่ะเลือดฉ่ำเลยไม่ใช่เลือดฉ่ำมะเขือเทศฉ่ำเขาเรียกว่าน้ำแตกไม่มะเขือเทศรั่วมันต้องเพลงฉ่ำแล้วไม่ใช่เพลงนี้ช้ำชะดาช้ำช้ำชะดาช้ำช้ำไม่เฉยโอกาสจูบได้ยังไงไม่เป็นเพื่อนก็ยังไม่เป็นเพื่อนกันเลยขอคิดก่อนก็เป็นอย่างอื่นไปเลยละกัน คนเราจะจูบกันโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้ชอบกัน ได้ด้วยเหรอวะ ไม่ได้ เดี๋ยวสักวันให้มึงได้จูบใครสักคนน่ะแต่ความรู้สึกมึงก็บอกเองเว้ยว่ามันต่างกันยังไง ที่เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบอะไรแต่ที่มึงหงุดหงิดใจก็เพราะว่ามึงอะชอบเขา ก่อนไปพูดคุยกันนะครับผมอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้พี่แฮมไปเที่ยวต่างประเทศนะครับผมหายไปประมาณ7 วันกลับมาก็คือพุธกลางคืนเลยอาจจะไม่ได้รีแอคอาจจะมาช้าหน่อยนะครับผมรีแอคสำหรับ EP หน้าโอเคมาวันนี้พูดคุยกันดีกว่าตอนจบก็จูบกันก็บอกแล้วไงจะเป็นเพื่อนดีไหมนะยังไม่เป็นเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวคิดดูก่อนสุดท้ายก็คือเป็นแฟนไปเลยบอกว่าจะเป็นแฟนมันจะเป็นเพื่อนไม่ได้มันต้องเป็นแฟนเลยแต่ทำไมตัวละครถึงเป็นแบบนั้นนะฮะผมถ้าเราวิเคราะห์กันเนี่ยตัวละครจริงๆแล้วตัวละครEP นี้ชอบนะในมุมของการที่เขาเล่าเรื่องของความเป็นเพื่อนมาจะมีบางจุดที่ไม่ชอบเล็กๆน้อยๆเช่นอะไรประเด็นเหมือนกับแบบว่าเหมือนของความขี้งอนของตัวละครอย่างตัวของจริงๆถามว่าขี้งอนไหมก็อาจจะไม่ได้ขี้งอนแต่อาจจะเป็นความที่เขาอยากเอาชนะอะไรกันนะครับผมของตองคืออยากจะเอาชนะตัวของมาร์คตลอดเวลาเนื่องจากที่เขารู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็นออกมาจากโลกออกมาเจอโลกกว้างแล้วกันนะครับผมอยากจะเป็นความเป็นอิสระก็เลยอยากจะมีความเอาชนะสูงแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะฟังคุณขนาดนั้นฉันอยากจะลองทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองก่อนถ้ามันผิดมันพลาดฉันก็อยากจะเรียนรู้จากมันอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นเด็กดื้อๆคนหนึ่งความดื้อๆนั้นก็ออกมาสะท้อนออกมาผ่านการที่เหมือนกับว่าพยายามจะแบบไม่เชื่อฟังพยายามจะงอนพยายามจะทำตัวให้เหมือนกับแบบขวางในสิ่งที่ตัวของมาร์คแนะนำมันก็อาจจะมีความรู้สึกบางอันที่แบบหูงอนเกินหรือเปล่าขัดใจนิดหนึ่งตรงนี้นิดหน่อยแต่จริงๆไม่ใช่อะไรถ้าเอาพยายามจะเข้าใจธรรมชาติของคนที่เป็นแบบนี้มันก็พอจะเข้าใจได้ตรงที่ว่าต้องยอมรับก่อนว่าตัวตองเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับผมเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กนะครับไม่เคยเจอโลกกว้างเลยแล้ววันที่คุณออกมาเจอโลกกว้างเนี่ยความสามารถทางการเข้าสังคมมันไม่เหมือนกับคนอื่นแน่นอนคนอื่นๆเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเราเรียนมาแล้วก็จะเจอเพื่อนๆตลอดเวลาเนาะได้เรียนรู้ได้มีภูมิคุ้มกันอะไรกันในการรู้ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีเพื่อนคนนี้ไม่โอเคเพื่อนคนนี้โอเคไม่โอเคมันได้เรียนรู้ในจุดนั้นแต่ตอนที่อยู่ในบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยทุกคนน่ารักเขาหมดเลยทุกคนเป็นรุ่นน้องเขาหมดทุกคนก็เรียกว่าพี่ตองเนาะเพื่อนคนเดียวก็เป็นแบบเพื่อนตายก็คือต้นกล้าเขาเคยเจอเพื่อนที่เป็นเหมือนเพื่อนในอุดมคติคือต้นกล้าที่ดูแลเขาทุกอย่างมาแล้วเขาไม่เคยเจอเพื่อนประเภทอื่นที่ไม่หวังดีกับเขาหรือที่ไม่ได้มองเขาแบบในแง่ดีหรือไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้นพอเขามาเจอโลกกว้างเนี่ยมันก็ต้องแน่นอนมันเหมือนกับเด็ก6 ขวบเข้าประถมคือคุณเข้าประถมในวัยใกล้20เฉยๆ20กว่าเฉยมันทำให้รู้สึกทุกอย่างมันดูช้ากว่าคนอื่นแล้วมันก็เป็นการเรียนรู้เราเรียกเรียนรู้ความปฏิสัมพันธ์ในการเข้าสังคมแล้วกันช้ากว่าคนอื่นเขาก็ไม่แปลกใจที่เขาจะรู้สึกว่าการมีเพื่อนสำหรับเขามันสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่า1เขาไม่เคยมีเพื่อนจริงๆนอกจากต้นกล้าเลยมีแต่รุ่นน้องหมดเลยมีแต่เด็กที่อยู่ในบ้านเด็กกำพร้าหมดเลยอยากจะลองมีเพื่อนจริงๆดูสักครั้งบ้างเพราะเขารู้สึกว่าเพื่อนมันคงเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเขาอ่านหนังสือมาเยอะบางทีคำว่าเพื่อนในนิยายต่างๆเลยในหนังสือมันคงจะบรรยายความว่าเป็นเพื่อนตายเพื่อนแท้เพื่อนอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าการมีเพื่อนสำหรับเขาก็สำคัญเขาก็อยากมีเพื่อนแบบคนอื่นบ้างเขาที่ผ่านมาเขาโดดเดี่ยวเหมือนเขาโดดเดี่ยวเนาะเขาเหงาเขามีต้นกล้าแค่คนเดียวเนาะแล้วก็มีคนเข้าใจเขาก็แทบจะไม่มีเลยก็อาจจะมีแค่ตอนนี้ที่ม้ามาพอเข้าใจเขาบ้างในบางจุดพอคนมันอยากมีเพื่อนมากๆครับมันก็พยายามจะเรียกร้องมันก็พยายามจะแบบไปหาเพื่อนเนาะทำนู่นทำนี่แถมโดนมาร์คท้าทายอย่างเงี้ยในตอนทำงานกลุ่มเนาะว่าเธอหาเพื่อนไม่ได้หรอกเธอเรียนช้าคนอื่นตั้ง1 เดือนเธอจะหาเพื่อนได้ยังไงมันเลยเหมือนเป็นคำท้าเบาๆที่ทำให้ตัวของตองอยากจะหาเพื่อนให้ได้มันพยายามจนกระทั่งรู้สึกว่าอยากเอาชนะจนถึงเช็คลิสต์ว่าการมีเพื่อนต้องมีอะไรบ้าง1 2 3 4เราชอบที่เขาเล่นประเด็นนี้เพราะอะไรแล้วมันสะท้อนกลับมาที่ตัวของมาร์คเนี่ยเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องเพื่อนเลยคือเขาเป็นแวมไพร์อยู่แล้วเนาะอยู่ด้วยตัวคนเดียวมาตลอดอะไรเงี้ยไม่ได้ด้วยความที่มันอยู่มา200 ปีเขาไม่อยากจะมีเพื่อนถ้ามีเพื่อนก็ตายก่อนเขาถ้ามีเพื่อนเป็นมนุษย์ก็แบบไม่โอเคถูกไหมครับผมไม่ไว้ใจใครต้องเก็บตัวเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเจอการที่ไว้ใจเพื่อนจนเพื่อนมาทำร้ายเขาด้วยการที่จะมาล่าเขาก็ได้จะมาฆ่าเขาก็ได้มาหลอกใช้เขาก็ได้คือในตลอด200 ปีกว่าเขาคงเจอมาหมดทุกรูปแบบแล้วมันเจอมาจนเอียนแล้วเจอมาจนรู้สึกว่าไม่อยากจะเจอใครหรืออยากจะปฏิสัมพันธ์กับใครอีกแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมรู้สึกว่าทุกคนไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเขาก็ปิดกั้นตัวเองและมุมมองของม้าเธอเข้าใจคนที่อยู่ไป200 ปีมั้ยมันคือคุยกับปู่คุยกับคนรุ่นปู่เข้าใจป่ะเขาอาจจะมีความอินเทรนด์ตามสมัยด้วยคำที่อัปเดตข่าวสารตลอดเวลาแต่
การที่กรอบความคิดละกันที่เป็นเหมือนทัศนคติของเขามันจะมีเขามีมาทุกชุดทุกสมัยอ่ะมันก็จะมีความคิดแบบคนเก่าๆคนแก่ๆเรื่องแบบมีความแบบคุณปู่เพราะฉะนั้นความเป็นเนกาทีฟของเขาหรือการมองโลกในแง่ระหว่างก็จะสูงมากๆเขาจะใส่หมวกสีดำตลอดเวลาเพราะทุกอย่างจะดูไม่ปลอดภัยสำหรับเขาทำให้เขารู้สึกว่าไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากตัวเองและเขาก็เชื่อว่าเขาก็อยากให้ตัวของตองไว้ใจเขาเหมือนกันเพราะเขาเชื่อในตัวเขาเองว่าเขาเป็นคนที่ดีสำหรับตองมากๆแต่พอตองไม่ไว้ใจเขาอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องไงด้วยการที่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่โอเคแล้วเขาก็ไม่พอใจมากที่ตองไม่ไว้ใจเขาแล้วแต่ก็รู้แต่จะเข้าหาตองยังไงก็พยายามจะเข้าหาตองด้วยรูปแบบน่ารักต่างๆนานาเพื่อจะเข้าหาตองช่วยเหลือตองอย่างนั้นช่วยเหลือตองอย่างนี้ด้วยความที่เขาก็ต้องอยู่ใกล้ๆตองเพื่อจะปกป้องตองแต่อาจจะทำอย่างอื่นก็ได้นะไม่ใช่แค่ปกป้องแต่ก็ต้องปกป้องแหละโดยหลักก็คือปกป้องถูกไหมฮะแต่ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยเราชอบความคิดที่ตองอยากมีเพื่อนส่วนม้าตะโกนว่าแกจะมีเพื่อนทำไมมีฉันคนเดียวก็พอแล้วโดยที่ลืมไปเข้าใจว่าสมัยก่อนเราอาจจะอยากมีเพื่อนเหมือนกับที่ตองอยากเป็นก็ได้มันเหมือนคนแก่ที่ลืมไปว่าตอนเด็กเราก็เป็นแบบนั้นมาเหมือนกันนะแต่เราพยายามจะปิดกั้นความคิดของเด็กโดยการที่เรารู้สึกว่าเราผ่านสิ่งนั้นมาก่อนแล้วรู้สึกว่าไม่ดีทุกวันนี้ยังเป็นนะนี่ตอนด่าคนแก่ไปเยอะเหมือนกันแต่พอตอนนี้เป็นหัวหน้าคนนะครับผมก็มีความแบบบล็อกลูกน้องเหมือนกันว่าอย่าทำอย่างนั้นสิอย่าทำอย่างนี้สิแบบนั้นสิทำแบบนี้สิพยายามจะขีดเส้นให้เขาเดินเหมือนกันซึ่งมันก็ผิดเนาะเพราะตอนนั้นเรายังไม่ชอบให้หัวหน้ามาขีดเส้นให้เราเดินเลยมันก็เหมือนกันมันเลยต้องพยายามจะกลับไปคิดว่าตอนนั้นน่ะเรารู้สึกแบบไหนเราก็ต้องเปิดช่องให้เขาได้ทำแบบนั้นบ้างซึ่งตอนนี้มาร์คมันหลงลืมจุดนั้นไปด้วยความที่มาร์คไม่ค่อยได้สนิทกับคนเนาะอยู่ดีก็มาสนิทกับตองคนแรกมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ลืมรูปแบบของความเป็นมนุษย์ไปลืมรูปแบบของสิ่งที่เขาเคยทำในวัยอดีตเมื่อ200 ปีที่แล้วไปก็เลยเหมือนกับตัดสินตองไปแบบนั้นและป้องกันตองในแบบที่เขารู้สึกว่าเขาถนัดและเขาคุ้นเคยและเขาคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับตองพอมันเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้ความคิดของสองคนมันค่อนข้างจะต่างกันพอนักกันเข้ามาอยู่ใกล้มันทำให้มีความน่าสงสัยอยู่ใกล้กับตัวของต้นกล้ามากยิ่งขึ้นสิ่งที่ตัวของมาร์คทำก็คือปกป้องตัวตองให้ถึงที่สุดโดยการมองว่าตัวของต้นกล้าเป็นภัยด้วยนะครับผมโดยลืมไปว่าคนที่เป็นภัยก็คือนักกันเนาะแล้วเขาควรจะเตือนต้นกล้าเพราะว่าในมุมของตองก็มองว่าต้นกล้าคือคนที่ไว้ใจที่สุดโหเราว่ามันจะสำคัญมากเลยถ้าเขาขยี้ประเด็นนี้เนาะโดยการที่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วต้นกล้าโดนสะกดจิตจริงๆเพื่อมาหลอกตองให้ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยจะพีคมากๆเลยเพราะเหมือนกับว่ามันกำลังเล่นประเด็นกับเขาเพื่อนแบบถึงใจตรงที่ว่าคุณไว้ใจต้นกล้ามากๆเลยนะแต่วันหนึ่งต้นกล้าก็อาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้ด้วยความที่ต้นกล้าก็รักคุณนั่นแหละแต่เขาอะใช้ความรักของคุณน่ะมาหลอกคุณก็คือคนไม่ดีอย่างนักกันเนี่ยใช้ความรักของต้นกล้ามาหลอกคุณอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันถ้าเขาจะเล่นประเด็นนี้ก็คิดว่านี่คือประเด็นเรื่องเพื่อนพอมันเห็นเรื่องเพื่อนสุดท้ายก็ขาดไปอยู่ในทีมบาสด้วยกันเนาะมีความใกล้กันมากขึ้นมีความยอมกันและสุดท้ายก็คือมาให้อภัยกันในจังหวะที่เหมือนกับว่าโอเคเห็นคนนึงไปแข่งบาสแล้วก็บาดเจ็บอีกคนนึงก็เข้ามาช่วยเหลือก็รู้สึกว่ามันมีโมเมนต์ของการที่อยากจะให้อภัยกันในจังหวะที่อาบน้ำกันในที่ห้องบาสอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมีความเป็นเพื่อนมากขึ้นจนถึงตอนสุดท้ายอย่างเงี้ยก็มาขอกินน้ำมะเขือเทศด้วยกันมีความแชร์ริ่งกันเนาะเพราะเพื่อนต้องแบ่งปันกันแล้วเรารู้สึกว่าโมเมนต์ของเขา2คนเนี่ยมันมีอีกโมเมนต์นึงที่น่าสนใจมากคือความในมุมของนอกจากความเป็นเพื่อนแล้วความอยู่ใกล้กันแล้วการที่ตัวมาร์คเข้าไปช่วยตองใกล้ๆเนี่ยมันมีจังหวะที่ตัวของตองเขาได้ฉุดคิดเหมือนกันว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนนี้เป็นอย่างไรกับนิยายรักของเขาที่เขาอ่านเนาะแล้วมันก็จะมีประโยคที่มันแบบว่าพูดถึงความที่แบบบางครั้งเราอาจจะตกหลุมรักเขาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ได้กว่าเราจะรู้ตัวว่าเราตกหลุมรักเราก็อยู่ในขั้วของความรักแล้วฟีลลิ่งแบบนั้นแล้วยิ่งมันเป็นภาษาสวยๆของนิยายเนาะและตองก็เป็นคนที่แบบอ่านนิยายมาจนแบบอ่านมาไม่รู้กี่รอบเธอเข้าใจมาเขาจะซึมซับความเป็นอักษรศาสตร์ด้วยความอ่านภาษาอังกฤษเนาะมันก็ซึมซับดื่มด่ำไปตรงนั้นแล้วก็ตัวเองเข้าไปอยู่ในนิยายแบบนั้นเปรียบเทียบกับเรื่องของตัวเองแล้วว่าเขาเป็นแบบนี้มันทำให้ตัวของตองเขาก็มองว่าความรู้สึกแบบนี้มันไปเทียบเคียงกับอะไรยิ่งคนมีประสบการณ์น้อยครับเขาก็จะเอาชุดความคิดของนิยายหรือชุดความคิดของการอ่านไปเทียบเคียงกับประสบการณ์ที่ใกล้ที่สุดสำหรับตัวเขาพอเราเจอเรื่องความรักเวลาเราอ่านนิยายรักเนาะบางทีเราอาจจะไม่เคยเข้าใจความรักในรูปแบบนั้นเลยเพราะเราไม่เคยผ่านมาก่อนเราพยายามจะหาตัวอย่างเทียบเคียงเพื่อทำให้เรานึกภาพตามหรือนึกภาพออกสิ่งที่ตองทำก็เหมือนกันคือนึกภาพตามแต่มันเป็นตัวเขาหมดเลยนี่สิมันเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อตัวของม้าหมดเลยนี่สินั่นแหละมันจะบอกว่าจริงๆแล้วตองเจอมาตั้งแต่ครั้งแรกที่สระว่ายน้ำก็ประทับใจแล้วรู้สึกเขินเมื่อเจอเขาแล้วแต่ตองอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าตัวเองชอบผู้ชายหรือเปล่ายังไม่รู้ตัวแต่เขาแค่รู้สึกว่ากับคนเนี้ยรู้สึกหวั่นไหว
ตั้งแต่วันนั้นแต่พอรู้คนนี้เป็นแวมไพร์เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเขาเลยหยุดมองมุมนั้นไปแต่พอเขาเริ่มสบายใจขึ้นคนนี้เริ่มอยู่ใกล้เขาเริ่มดูแลเขามากขึ้นมันก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้ความกังวลที่มันเคยตั้งกำแพงกำแพงมันค่อยกลับมาลดลงไปเหมือนจุดวันแรกที่เคยเจอกันทำให้ตองรู้สึกว่ากับคนนี้เขาก็ดีเนาะหล่อจังเลยดูดีจังหุ่นดีนู่นนี่นั่นทุกๆครั้งที่มองกล้ามหรือถอดเสื้อหรืออย่างเงี้ยมันจะมีความกลืนน้ำลายของตองอยู่หรือความแบบพยายามจะหลบตามันเป็นสัญลักษณ์ทางภาษากายที่ดีมากเลยว่าจริงๆตองมันรู้สึกดีกับตัวของมาร์คอยู่แล้วขณะเดียวกันมาร์คเนี่ยในมุมของแวมไพร์ผู้ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเราเชื่อว่าการที่เขากินเลือดของตองไปตอนนั้นน่ะทำให้เขาได้กลิ่นทำให้เขามีพลังความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นไม่ใช่กลายเป็นมนุษย์นะฮะแต่ถือว่ามีความเป็นเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นเพราะพลังของเลือดสีทองแล้วพอได้กลิ่นเนี่ยมันเพิ่มความอีโรติกในความเป็นตัวม้าเข้าไปอีกด้วยความที่เป็นม้าเนี่ยเขาเห็นหน้าตาของตองหรือดูแลตองมาตลอดจากแค่เหมือนกับเวลาตองแบบกลืนน้ำลายขยับปากมุมปากเห็นปากอย่างเงี้ยเขามองมาตลอดมันก็รู้สึกว่าพิศวาสในตรงนั้นแล้วรวมถึงการที่มันเล่นกับความที่อยากจะกินเลือดหรืออยากจะจูบหรืออยากจะชอบมันทำให้คนดูต้องลุ้นไปกับเขาว่าตกลงเขาอยากจะรู้สึกแบบไหนกันแน่นะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นความปนๆกันนะด้วยความที่หนึ่งเขาได้กลิ่นเลือดของสีทองเนาะได้กลิ่นเหงื่อของเลือดสีทองได้กลิ่นตัวของม้าหลังจากที่มาได้กลิ่นตัวของตองด้วยเพราะว่าตัวเองไปดูดเลือดเขามันเลยมีหลายๆอย่างปนๆกันมันเหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของตัวม้าทุกอย่างมันดูเป็นแบบหอมหวานไปซะหมดเลยพอความหอมหวานนี้มันถูกแปรเปลี่ยนตรงที่ว่าคนมันอาจจะไม่เคยมีความรักมาตลอด200ปีเนาะเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวแต่วันนี้มันรู้สึกแบบอารมณ์นี้มันเรียกว่าอะไรเนี่ยทำไมหัวใจมันเต้นรัวขนาดนี้ตกลงฉันไม่ได้คุยกับตัวเองเลยว่าฉันอยากจะจูบเขาหรือว่าฉันอยากจะกินเลือดเขากันแน่แต่ฉันนึกว่าฉันกินเลือดเขาไม่ได้ฉันทำอะไรกับเขาได้บ้างฉันอยากจะแต่พอฉันเห็นริมฝีปากเขามันรู้สึกว่ามันช่างยั่วยวนเหลือเกินให้ฉันเข้าไปหาเขาอยากจะลองไปดูดเลือดเขาก็เลยไปดูดปากเขาแทนปุ๊บแล้วก็บีบมะเขือเทศปึ้งเลือดออกน้ำแตกช่ำซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาของความรู้สึกของความรักรูปแบบหนึ่งเหมือนกันคือหลงในรูปลักษณ์ของคนตรงหน้าชอบมากๆอยากจะเข้าไปใกล้เราเคยรู้สึกใครไหมแบบว่าเห็นแล้วอยากจะเข้าไปกอดจังเลยเห็นแล้วอยากเข้าไปจูบเขาจังเลยเห็นแล้วอยากจะอยู่ใกล้เขาจังเลยความรู้สึกคล้ายๆกันแบบนั้นแหละแต่มันเกิดขึ้นกับตัวของมาร์คเพราะว่าด้วยความที่สิ่งที่มาร์ครับรู้เป็นภาษากลิ่นภาษาการสัมผัสภาษากายหมดเลยการอยู่ใกล้ๆกันได้กลิ่นกันดมอะไรเงี้ยมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งมันก็ทำให้เขาอยากจะ movement เป็นในเชิงของการที่แสดงเป็นภาษากายคือการจูบการกอดกันอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะเป็นการบอกว่ารักเพราะตัวยังไม่รู้เลยว่านี่เรียกว่ารักหรือเปล่าหายที่ตัวของตองเนี่ยก็รู้สึกว่าพอเขาจูบเราเชื่อว่าตองก็จะไม่ได้ผลักตัวมาร์คไปทันทีเหมือนกันในตอนต่อไปเราเชื่อว่าตัวตองเองก็รู้สึกดีแต่แค่มาจูบเขาอาจจะสุกตกใจแต่แค่รู้สึกว่าก็อยากจะจูบเขามาแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกความกระเฮี้ยนกระหือรือแล้วกันนะความแบบว่าอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวของมาร์คอาจจะมีมากกว่าและเดี๋ยวมาร์คอาจจะรีบถอยห่างเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรซึ่งจังหวะการที่มาร์คมาทำแบบเนี้ยมาร์คก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันตอนที่อยู่ใกล้ตองเขาเรื่อยๆที่เขาอาบน้ำฝักบัวลงหัวเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็คงจะคิดเหมือนกันแหละว่าความรู้สึกที่มีต่อตองมันรู้สึกว่ามันพิเศษจังเลยมันเป็นอะไรที่มากกว่าการที่อยากจะแค่เป็นเพื่อนแล้วมันอยากจะเอาชนะใจเขาอยากจะอยู่ข้างๆเขาอยากจะให้การที่แค่เขาบอกว่าเขาไม่พอใจเขาโกรธเราก็จะให้ไล่เราไปไกลๆเรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบโอ้พูดไม่ถูกนั่นแหละความรักมันเกิดแล้วรอดูตอนต่อไปว่าตกลงเขาจะเรียนรู้จากความรักนี้ยังไงแล้วชอบประโยชน์หนึ่งที่ตัวอย่างมากๆที่ตัวของต้นกล้าบอกการที่เขาถอยไปไม่เขาอาจจะไม่ชอบแกนะเว้ยแต่การที่แกกระวนกระวายในการจะตามหาเขาหรือแกรู้สึกร้อนใจที่เขาไม่หาแกเนี่ยแสดงว่าแกชอบเขาแล้วถูกต้องเป๊ะเลยแต่คนนึงเขาอาจจะหนีไปเพราะเขาเขินก็ได้เขาไม่กล้าเข้าใกล้กลัวจะถล่มลึกไปมากกว่านี้ไม่รู้อะไรถล่มเดี๋ยวรอดูเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมรอติดตามตอนต่อไปของ My Golden Blood น้องๆนักแสดงเล่นดีต้องแบบชื่นชมมากเพราะว่าตัวของน้องฟลุกเนี่ยคือฟลุกกวินเนี่ยลดน้ำหนักลงมาเยอะมากนะตัวผอมบางแล้วตอนนี้คือรู้สึกเขารู้เลยว่าเขาต้องแบบพยายามมากๆเพื่อเข้าบทนี้อะไรเงี้ยส่วนตัวของแบบจอร์จเนี่ยก็คือแบบคือเขาแบบปั้นหุ่นจนแบบมันแบบโหมันหุ่นดีมากส่วนเรื่องของการแสดงคือมันแบบเราชอบสองคนนี้เนาะมันจะมีความแบบคือกวินถ้าเล่นแบบเนี้ยทำแบบอมปากเป่าแก้มอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถจะเล่นกับใครได้เลยแต่เขาต้องเล่นกับจอร์จเพราะอะไรไหมเขาดูตัวเล็กลงไปเลยเขาดูตัวแบบตัวน้อยลงไปเลยเพราะจอร์จตัวสูงไงตัวใหญ่คือแบบมันช่างเป็นคู่ที่แมทช์กันมากรอดูแล้วกันครับผมว่าจะเป็นยังไงเพราะดูนะขนาดม่อนตัวใหญ่ๆนะก็ยังไม่เข้าจอร์จนะถ้าม่อนมาเข้าคู่กับตัวของ
ตัวของกวินเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ดูเป็นแบบใหญ่กว่ามากอะไรเงี้ยแล้วถึงจะเอาคนตัวสูงของค่ายอย่างดิวหรือใครก็ตามที่สูง190มายืนคู่กับกวินน่ะก็ยังไม่ได้ตัวใหญ่กว่ามากเพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะผอมเพรียวแต่คนที่ดูบึกบึนตัวใหญ่มีจอร์จคนเดียวเลยฉันนึกออกแค่คนนี้มันแบบโดดเด่นมากรอดูนะครับผมอาทิตย์หน้าเป็นยังไงต่อกับ My Golden Bud EP ที่ 5 วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย